สวัสดีค่ะทุกท่านยังตื่นอยู่ใช่ไหมคะต่อจากนี้เราจะเข้าสู่เซสชันที่เราเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับหลายๆท่านเพราะว่าเป็นเรื่องของ Digital Transformation และก็ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะดังนั้นก่อนที่เราจะเริ่มกันเอ็มอยากจะให้ทุกท่านแนะนำบทบาทหน้าที่ความเกี่ยวข้องขององค์กรในแต่ละท่านเกี่ยวกับอุตสาหกรรมประกันโดยที่ขออนุญาตเริ่มต้นจากคุณนิฟจาก McKinsey นะคะในฐานะที่ปรึกษาด้านธุรกิจเนี่ยมีประสบการณ์ในการให้คำปรึกษาลูกค้าธุรกิจประกันจำนวนมากอยากจะทราบภาพรวมของธุรกิจประกันในปีนี้หน่อยได้ไหมคะว่ามีปัจจัยบวกปัจจัยลบอะไรบ้างที่น่าจับตามองเป็นพิเศษค่ะค่ะสวัสดีค่ะนิมนะคะก็ในมุมมองของทาง McKinsey เองค่ะเท่าที่เห็นตลาดในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าถ้ามองจากฝั่งไลฟ์ก่อนเลยนี่ว่าผ่านไปไม่ได้เลยคือเรื่อง health ที่เราเห็นค่อนข้างชัดว่า Q1 เหมือนเป็น fire sale ที่เราเห็นค่อนข้างเยอะมากว่าเรื่อง co-payment to introduce ทุกคนตื่นตัวมากขึ้นทุกคนมีการ take action มากขึ้นเรื่องของ health นะคะในอีกส่วนหนึ่งคือฝั่งของ wealth management ที่เกี่ยวข้องกับประกันเช่นกันเราเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นแบงก์เอง asset management เองหรือประกันเองเนี่ยเรื่องของ wealth หรือ customer ที่อยู่ใน bucket ที่ค่อนข้างเป็น affluent high net worth เนี่ยค่อนข้างเป็นที่จับตามองแล้วทุกคนก็พยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อมาตอบโจทย์นะคะในส่วนของปัจจัยนี้ว่าที่เป็นเชิงลบหน่อยหรือว่าความยากที่เกิดขึ้นเนี่ยนี่ว่าอันนึงเลยคือผ่านไม่ได้คือเรื่องของเศรษฐกิจความไม่แน่นอนเรื่อง political risk หรือ geopolitical risk ที่เรามองเห็นที่คนsentiment โดยทั่วไปเนี่ยนี่ว่าค่อนข้างรักเข็มขัดแล้วก็มองว่ามีความเสี่ยงในอนาคตนะคะซึ่งแน่นอนว่าประกันเองก็ถูกได้รับผลกระทบเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ interest rate inflation rate ที่เรามองไปข้างหน้าก็อาจจะฝืดหรืออาจจะดูยากพอสมควรนั้นก็เป็นปัจจัยเชิงลบที่เราเห็นเป็นภาพใหญ่นี่สั้นๆค่ะขอบคุณมากค่ะตอนแรกเอ็มแอบคิดว่าถ้าคนมองเชิงลบเขาจะยิ่งซื้อประกันมากขึ้นซะอีกเพราะว่าอยากจะมีบางอย่างที่เป็น security ให้ตัวเองโอเคค่ะขอมาที่คุณบินบ้างค่ะในฐานะที่ BE8 เป็นธุรกิจ transformation firm เนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในธุรกิจประกันบ้างคะยกตัวอย่างเช่นการนำ AI ไป adopt ใช้ในด้านไหนบ้างคะเชิญเลยค่ะสวัสดีครับ ในมุมของผมเนี่ยจริงๆพอได้มาอยู่ในธุรกิจประกันภัยมากขึ้นนะครับหลังจากที่พอดีเรามี JV กับทางกลุ่มทิพยประกันภัยนะครับทิพโฮลดิ้งนะครับก็คือเราจะเป็นตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาชื่อว่า T8 นะครับเราทำในฝั่งของเป็น Digital Arm แล้วก็ AI Arm ให้กับทางกลุ่มทิพยนะครับแล้วก็ในปีแรกที่เราทำไปเนี่ยเราก็เห็นนะครับ opportunity อีกหลายด้านนะครับที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราพูดถึงโอกาสหรือเทรนด์ต่างๆนะครับของในด้านธุรกิจประกันภัยในฝั่งของดิจิทัลเนี่ยจะเห็นว่ามันจะทางฝั่งบริษัทอินชูรันต่างๆจะมีการทำดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันมาเรื่อยๆนะครับมีการทำดิจิทัลเทคโนโลยีใหม่ๆมา disrupt องค์กรตลอดเวลานะครับคราวนี้พอในยุค 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพอเริ่มมี AI เข้ามาเนี่ยคือพอมี AI เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นการทำเอาเทคโนโลยีที่สามารถคิดได้เข้ามาใช้ในองค์กรพอมันคิดได้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนการทำดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันแต่เป็นแบบ on steroid นะครับเพราะฉะนั้นในมุมที่เห็นบริษัทประกันต่างๆเอา AI เข้ามาใช้เนี่ยจริงๆหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่4มุมด้วยกันนะครับมุมที่1ก็จะเป็นในเรื่องของการเน้นในเรื่องของตัว personalization หรือตัว customer experience at scale นะครับโดยเอา AI เข้ามาใช้นะครับตัวที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการทำพวก automation เหมือนเมื่อก่อนเรามี RPA แต่ RPA ก็จะเป็น logical นะครับ if then else แต่พอมี AI ปุ๊บเนี่ยมันสามารถคิดได้แล้วก็สามารถพลิกแพลงได้มากขึ้นนะครับตัดสินใจได้ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการนำ knowledge หรือ data ในองค์กรเนี่ยให้มาใช้ให้ทุกคนในองค์กรสามารถ access เข้าไปถึงได้ง่ายขึ้นแล้วเอา data ที่อยู่ในองค์กรบวกกับเอา Gen AI LLM โมเดลต่างๆมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากกว่าเดิมนะครับเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการนำพวก AI มาใช้เพื่อที่จะสร้าง New S Curve Model New S Curve Growth ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์เท่าที่เห็นก็คือจะเป็นหลายๆองค์กรจะเริ่มมีการพัฒนาหรือการทำ pilot ตัว AI project ต่างๆในอินดัสทรีของ Insurance นะครับเป็น transformation on steroid เลยนะคะฟังดูแบบโหถ้าอย่างนั้นนี่คงไปได้ไวกว่าเดิมมากเลยทีเดียวแต่แน่นอนว่าคงมีความเสี่ยงอีกหลายอย่างที่เราอาจจะดิสคัสกันภายหลังครับ
โอเคค่ะ ขอมาต่อที่คุณวินบ้างค่ะ จาก Microsoft นะคะ ในมุมมองของผู้นำด้านเทคโนโลยีเนี่ยมองเห็นโอกาสและความท้าทายยังไงบ้างคะของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในธุรกิจประกันนะคะ ครับก็ Microsoft เราเองนะก็ตอนนี้เราก็น่าจะเป็นพาร์ทหนึ่งของ AI Solution Provider นะครับ ซึ่งเราก็มีพาร์ทเนอร์กับทาง OpenAI นะครับคราวนี้สิ่งที่ Microsoft เห็นก็คือเรามองเห็นไม่ใช่แค่ว่า AI มันจะมาแค่เป็นเทคโนโลยีอันหนึ่งที่มันน่าตื่นเต้น แต่เราเชื่อว่า AI มันจะมา transform ธุรกิจนะครับจากเดิมที่เราเป็น Digital Transformation ตอนนี้เราก็จะลงไปที่มันลึกมากขึ้นอีกสเต็ปหนึ่งคือเรื่องของการทำ AI Transformation ไปเจาะจงกันเลยว่า AI เนี่ยมันมา transform ธุรกิจได้ยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราไม่ได้มองว่า AI มันจะมาทำอะไรได้บ้างที่มันตื่นเต้น แต่เรามองว่า AI มันจะทำให้เกิด Impact กับธุรกิจต่างๆยังไงได้บ้างนะครับคราวนี้ล่าสุดเมื่อตอนต้นปีเนี่ย Microsoft ก็มี study อันหนึ่งที่เรียกว่าเป็น Work Trend Index นะครับซึ่ง Work Trend Index เราทำกับลูกค้าทั่วโลกนะฮะกับเมืองไทยมีประมาณ300กว่าเจ้าที่ทำซึ่งเป็นลูกค้า Microsoft ลูกค้าของพาร์ทเนอร์ Microsoft ทั้งหมดนี้นะครับเราก็เจอว่าในประเทศไทยนะครับ to be specific นะครับเรากำลังอยู่ในยุคที่เรากำลังเจอในเรื่องของ capacity gap นะครับนั่นหมายความว่าทุกๆองค์กรเนี่ยนะครับพนักงานจะรู้สึกว่าตัวเองทำงานเต็มที่เพราะปัจจุบันเนี่ยมันเร็วถูกไหมฮะผมว่าด้วยเพจปัจจุบันมันเร็วพนักงานรู้สึกว่าตัวเองทำงานเนี่ย80-90%เนี่ยเกือบถึง capacity ตัวเองแล้วแต่พอเวลากลับไปสัมภาษณ์ผู้บริหารที่เป็น management เนี่ยเขามองว่ามันยังมี room of improvement คือตอนนี้แค่ 50% เขา expect ต้องไปต่ออีก 50%สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดการ drain out ของพนักงานถ้าเกิดเราไป push ต่อใช่ไหมครับเพราะพนักงานรู้สึกเฮ้ยฉันทำ90แล้วทำไมต้องทำเพิ่มอีกอะไรเงี้ยแต่ผู้บริหารบอกไม่ใช่สปีดตอนนี้มันต้องไปทำได้อีกเท่าตัวหนึ่งนี่นะครับพอมี capacity gap เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Microsoft มองว่า AI เนี่ยมันจะมาเป็นตัว bridge capacity gap ระหว่างพนักงานกับความคาดหวังผู้บริหารความคาดหวังของเจ้าของบริษัทนะครับที่จะทำให้ AI มาทำให้เกิด productivity ในแต่ละคนมากขึ้นนะครับในมุมมอง Microsoft เนี่ยการทำ AI transformation เนี่ยนะครับทั้งอินดัสทรีอื่นๆแล้วก็รวมถึง insurance ด้วยเนี่ยมันจะมีอยู่4 area นะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับที่คุณบินบอกเมื่อกี้แต่ถ้า Microsoft จะมองจากภาพที่ว่า1เรื่องของพนักงานก่อนก็คือreshape นะครับในเรื่องของemployee experience นะครับเพราะพอเรามี tools เนี่ยที่มันดีเนี่ย productivity มันจะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับอันที่2ก็คือเรื่องของ customer นะครับ engagement ที่เราสามารถทำได้มากกว่าเมื่อก่อนซึ่งก็จะมาใกล้เคียงกับเรื่องของ hyper personalization นะครับเรื่องที่3ก็คือเรื่องของ business process นะครับที่จะ reshape ในเรื่องของ business process ที่มันมีอยู่ถ้ามันช้าทำยังไงให้มันเร็วขึ้นอีก10 เท่านะครับหรือเร็วกว่านั้นอีกนะครับจากหลักชั่วโมงหรือหลักนาทีเป็นต้นบางอย่างออโตเมตได้ออโตเมตนะครับแล้วเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของการที่เราจะคิดค้นผลิตภัณฑ์หรือเซอร์วิสหรือโปรดักต์ใหม่ๆโดยใช้ AI เข้ามาช่วยเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับพอเป็น4ด้านเนี่ยนะครับมันก็จะแปลงมาถึงในเรื่องของธีมใหม่ที่เราได้ยินคือเรื่องของ AI agent ซึ่ง AI agent คืออะไรมันก็คือ AI โมเดลที่ทุกวันนี้เราเห็นความฉลาดของมันละถามอะไรตอบได้หมดนะครับมาเทรนมันให้เป็น task specific agent ขึ้นมา1 ตัวพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บนั่นหมายความว่า AI agent ตัวนั้นนะที่มีความรู้ความเข้าใจบริบทหลายๆอันเนี่ยจะถูกระบุเจาะจงว่าให้ทำงานเฉพาะด้านแล้วเขาก็จะสามารถทำงานเฉพาะด้านนั้นนะครับในสปีดหรือใน capacity ที่ได้มากกว่าของมนุษย์นะครับในขณะเดียวกัน Microsoft ก็มองว่าจากการ study ตรงนี้คนเรานะครับก็จะกลายไปเป็นเมเนเจอร์ของเอเจนต์หรือ AI agent อีกทีหนึ่งเพื่อจะคอย supervise คอยดูเรื่องเวลามี escalate ขึ้นมาซึ่งก็จะมาล้อคอนเซปต์ในเรื่องที่ว่าเราบอกว่า human in the loop คือยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่นะครับเพราะนั้นอย่าง Product Microsoft เราเองที่เราออกมาเนี่ยเราตั้งชื่อ Product ว่า Microsoft Copilot นะครับซึ่งก็ใช้โมเดลเดียวกับตัว ChatGPT แต่ว่ามีการจูนนิ่งให้เหมาะกับลักษณะของการใช้งานในบริษัทละกันเช่นจะไม่มีในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของการให้คำตอบที่มันหมิ่นเมย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับโคไพลอตชื่อก็บอกนะครับว่าเป็นโคไพลอตก็คือผู้ช่วยนักบินนั่นหมายความว่า Microsoft Principle ยังเหมือนเดิมที่ว่าคนคือศูนย์กลางอยู่แล้วใช้เครื่องมือพวกนี้นะครับหรือใช้โคไพลอตตัวนี้ในการทำงานให้มันได้ศักยภาพมากขึ้นนะครับเสร็จแล้ว AI agent เนี่ยก็จะเป็นอะไรครับฟังก์ชันนะครับหรือเป็นฟีเจอร์ที่ใส่เข้าไปเพิ่มเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอีกหน่อยถ้าท่านไหนใช้ Copilot ของ Microsoft อยู่นะครับก็จะเริ่มเห็นเอเจนต์เฉพาะทางมากขึ้นอย่างยกตัวอย่างตอนนี้ที่ผมมีอยู่นะบนเครื่องมือผมเนี่ยผมก็จะมี Researcher Agent
ซึ่งผมก็ใช้ถี่บ่อยมากเพราะว่าเวลาไปพูดไปออกงานไปหาลูกค้านะครับตัวนี้คือตัวที่จะไปค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลจาก SharePoint ทั้งหมดของ Microsoft ที่ผมเข้าถึงได้แล้วทำสรุปให้ผมว่า Talking Point กับลูกค้า A ลูกค้า B ลูกค้า C หรือแม้กระทั่งมาบนเวทีเนี้ยสำหรับ Industry Insurance เนี่ย Microsoft ทั่วโลกเนี่ยทำอะไรมาบ้างนะครับนี่คือ Researcher Agent ซึ่งทำหน้าที่เดียวเลยคือการ Research อีกตัวหนึ่งก็มีตัวหนึ่งชื่อ Analyst Agent นะครับก็เป็นเอเจนต์ที่ผมโยนไฟล์ Excel เข้าไปขอว่าช่วยหา Insight ให้หน่อยว่ามี Insight อะไรบ้างที่ผมควรจะต้องรู้จากตรงนี้เพื่อจะได้ลดเวลาผมในการที่ต้องเสียเวลาไปนั่งดูเองแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเป็น Final Solution ที่จะตอบคำตอบทุกอย่างที่เราอยากได้นะครับแต่อย่างน้อยมันช่วยลดเวลาทำงาน Pre-work บางอย่างให้เราก่อนเพื่อที่เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นเพิ่มขึ้นแล้วกลับมาถึงคำตอบที่ว่าเพื่อจะ bridge gap ในเรื่องของ capacity gap ที่มีความคาดหวังอยู่นะครับซึ่ง Microsoft มองบริษัททั้งหลายที่ทำพวกนี้แล้วว่า frontier firm ที่เป็นบริษัทองค์กรที่จะนำเรื่องของ AI ไปใช้ในธุรกิจได้มากนะครับมีหลายสเต็ปอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น journey ครับแล้วในด้านของการออกแบบ Digital Transformation Roadmap เนี่ยมีเอเจนต์ตัวไหนที่ช่วยทำได้ไหมคะ อันนี้อาจจะต้องใช้คนเป็นหลักอยู่นะครับแต่ว่าอย่างน้อย AI agent เนี่ยสามารถเข้ามาช่วยวางแผนได้สิ่งที่คืออีกหน่อยเราทุกคนนะครับas a user นะครับก็สามารถสร้างเอเจนต์เพื่อทำงานเฉพาะอย่างของเราได้เพราะตอนนี้สิ่งที่เราจะเห็นก็คือนอกจากเครื่องมือที่มันเป็น AI เนี่ยเราจะมี AI ที่เครื่องมือ AI ที่เข้าใจภาษามนุษย์แล้วเอาคำสั่งเราไปสร้างเป็นเครื่องมือต่ออีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนที่เราต้องพึ่ง IT ในการทำทุกๆอย่างตอนนี้จะไม่ใช่ละตอนนี้เราจะมีเครื่องมือที่ง่ายๆเราสามารถสร้าง AI agent ขึ้นมาเองได้กับที่มันซับซ้อนต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญต้องใช้ Consult ต้องใช้ SI ใช้ Implementer อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเราก็จะมีทั้งเอเจนต์ง่ายๆที่เราสร้างเองและเอเจนต์ที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการสร้างขึ้นมานะครับเพราะนั้นถ้ากลับมาตอบว่าแล้วถ้าเป็น AI agent ในการวาง roadmap อันเนี้ยผมว่ามันอาจจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญความรู้ในการที่จะทำgrounding นะครับหรือการสอน AI model เนี่ยให้สามารถที่จะเข้าใจบริบทว่ายังไงบ้างนะครับแต่อย่างน้อยมันเป็นเครื่องมือง่ายๆในการถามคำถามบางอย่างให้คำแนะนำจุดเริ่มต้นและเป็นสเต็ปให้เราอย่างเงี้ยได้เลยโดยที่ไม่ต้องที่อาจจะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นครับเป็นผู้ช่วยของเรา ผู้ช่วยอันนี้ทำได้ยังคงคอนเซปต์ว่าเป็น co-pilot ไม่ได้เป็น pilot ครับค่ะถ้าอย่างนั้นเอ็มอยากจะขอถามคุณนิฟได้ไหมคะเรื่องของการออกแบบ Digital Transformation Roadmap จริงๆแล้วมันเริ่มจากอะไรเราจะต้องตั้งโจทย์ยังไงก่อนบ้างคะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราพูดถึงค่อนข้างบ่อยในมุมมองของ McKinsey นะคะว่า McKinsey เนี่ยมีการไป track ในมุมของ financial institution ก็คือบริษัททางการเงินต่างๆซึ่งรวมถึงประกันด้วยเนี่ยทั่วโลกแล้วก็ดูว่าหรือบริษัทที่ขนาดใหญ่ทั่วโลกเนี่ยแล้วก็ดูว่ามีคนจำนวนไหนหรือว่าบริษัทจำนวนไหนที่ประกาศเรื่อง AI ซึ่งเราพบว่าประมาณ 90% to be exact 93% เนี่ยพูดว่าเราใช้ AI แบบ publicly ในขณะเดียวกันเราก็ track ต่อว่าเอ๊ะแล้วในจำนวนนั้นเนี่ยหรือจำนวนทั้งหมดเนี่ยมีกี่คนหรือกี่บริษัทที่บอกได้ว่าตัวเองเนี่ยมี impact ที่เกิดขึ้นหรือมีเม็ดเงินหรือได้รับผลประโยชน์ที่ชัดเจนจากการใช้ AI มีไม่ถึงประมาณหลักแค่ประมาณ 10% ที่ตอบเป็นแบบนั้นหรือว่ามีตัวเลขที่ชัดเจนที่บอกได้ว่าถึงแม้เขาบอกว่าเขารู้หรือเขามีเนี่ยคนที่บอกแล้ว material จริงๆมีอยู่แค่ 10% คำถามคือส่วนต่างระหว่าง 90% ที่บอกว่าใช้กับ 10% ที่บอกว่าเห็นผลเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมคะเราก็ไปดูต่อเราก็เห็นว่ามันมี2 archetype ของคนหรือบริษัทที่ใช้งาน AI archetype แรกคืออยากจะ transform ทั่วๆทำทุกอย่าง innovate ไปก่อนนะคะคือพยายามกระจายว่าคนในบริษัททุกคนอยากให้ใช้ AI อันเนี้ยเป็น direction แรกอีก direction หนึ่งคือบอกว่าเรา specify อย่างที่หลายๆท่านพูดมาว่าเรา specify เลยว่า use case หรือ domain ที่เราอยากจะ transform ด้วย AI คืออะไรแล้วในโดเมนนั้นเองอ่ะเราอยากทำต้นจนจบเพื่อให้เกิด Impact ที่ชัดเจนความหมายอันนั้นคืออะไรความหมายคือเช่นสมมติที่บอกว่าถ้านี้มีตัวเลือกว่านี่เป็นบริษัทที่บอกได้ว่าอยากสร้างpre-meeting coach ให้กับเอเจนต์ในฟิล1ตัวแล้วก็อยากไปสร้างอีกอันนึงเรื่อง document upload ฝั่ง operation อยากไปสร้างอีกตัวนึงเรื่อง compliance อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เรียกว่าการกระจัดกระจายในขณะเดียวกันการที่บอกว่าทำ end to end domain มันคืออะไรคือการที่บอกว่าเช่นอยากจะสร้าง use case เกี่ยวกับ agent productivity เพราะฉะนั้นนี้ไปดูเลยว่า agent
the whole day in a life หรือว่า life cycle ของ agent เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง task ที่เขาต้องทำ10 อย่าง 20 อย่างคืออะไรบ้าง ใน 10-20 อย่างนั้นน่ะเอา AI มาตอบตรงไหนได้บ้าง แล้วเอา AI มาใช้การ transform แบบ end to end แบบเนี้ยค่ะคือแบบที่เราคิดว่าเป็น way ที่น่าจะสร้างให้เกิด impact ที่ material ในองค์กรได้ง่ายกว่า แล้วก็ชัดเจนมากกว่าค่ะ ก็คือต้องเริ่มจาก use case ที่เราต้องการจะให้เกิดจริง ๆ at the end ก่อน แล้วเสร็จแล้วค่อย work backwards ดูว่า process ตรงไหนที่จะเอา AI มาช่วยได้บ้างใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนใช้ AI เสร็จแล้วต่างคนต่างใช้สเปะสปะ อย่างนั้นก็อาจจะมีผลออกมาได้ยากใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแบบ real case คือมีลูกค้าที่ทางจีนที่เป็นแบบว่า digital savvy เลย แล้วก็บอกว่าคนที่เป็นหัวของบริษัทบอกว่าเขาตั้ง inspiration หรือ aspiration เขาคืออยากให้ employee ทุกคนในบริษัทใช้ AI tool ผ่านไป1 ปีเรากลับไปคุยกับเขาบอกว่าเนี่ยผ่านมา1 ปีแล้วบอกทุกคนตั้งแต่ปีที่แล้วให้ทุกคนใช้ AI แล้วทุกคนก็ใช้จริงๆทุกวันใช้อะไรบางอย่างกับ AI นั่นแหละแต่ปรากฏว่าไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยที่เกิดจาก AI เพราะฉะนั้นเราก็เลยเหมือนเปลี่ยนเวที่เวิร์กกับเขาว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเข้ามาพาร์ทเนอร์กันแล้วก็บอกว่างั้นเริ่ม define ก่อนว่าปักธงก่อนว่าอยากทำอะไรแล้วก็จะได้ drive ไปหาธงนั้นค่ะ ค่ะคือเอ็มเข้าใจว่าหลาย ๆ ท่านก็ใช้ AI อยู่แล้วล่ะ แล้วก็มีบางท่านที่ใช้ AI ในชีวิตประจำวันในแบบที่ใช้ในความบันเทิงด้วย ยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนหน้าตัวเองเป็นแบบการ์ตูนจิบลิหรือว่าใช้ดูดวง บางท่านอาจจะใช้ระบายแบบเหมือน AI เป็นนักจิตวิทยา แต่ว่าถ้าเป็นกรณีนั้นก็อาจจะยากที่จะ drive impact สร้าง new S curve ให้องค์กรได้จริง ทีนี้ขอมาที่คุณบิน BE8 บ้างค่ะ ว่าตกลงการออกแบบ Digital Transformation Roadmap ในมุมของ BE8 เนี่ยคิดว่าน่าจะต้องเริ่มจากอะไรบ้างคะ อย่างแรกที่ต้องเริ่มทำผมว่ามันคือเรื่องของการทำ AI strategy ก่อนนะครับ AI strategy คืออะไรผมว่ามันไม่ใช่แค่การ identify use case แต่มันต้องดูทั้งเรื่องของ governance เรื่องของการที่จะทำให้ employee หรือพนักงานทุกคนเนี่ยพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการทำ training หรือต่างๆด้วยนะครับการทำ change management ด้วยก็ตามแต่ถ้ากลับมาที่โฟกัสหลักๆเนี่ยครับผมว่ามันคือการที่เราจะต้อง identify ออกมาให้ได้ว่าเขาเรียกว่าคำศัพท์เขาเรียกว่า AI use case canvas นะครับต้อง define ให้ได้ว่า use case ที่อยากจะมาใช้ในองค์กรเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับหลังจากที่เรา prioritize ออกมาดูแล้วทำอะไรบ้างเนี่ยสิ่งต่อไปมันคือการทำเขาเรียกว่าเป็นการทำ prioritization ก็จะ based on impact นะครับที่มันจะเกิดขึ้น impact ต้องเป็น impact ที่วัดได้นะครับกับตัว complexity นะครับตอนเริ่มต้น use case แรกๆที่เราทำเนี่ยก็จะเป็น use case ที่เรามองว่า impact สูง complexity ไม่สูงมากนะครับต้องสามารถทำ launch ที่เป็น quick win ได้ภายในเวลา 2-3 เดือนนะครับคราวนี้นอกจากการที่เราทำออกมาเป็นลักษณะตัว prioritization แล้วเริ่ม implement ตัวแรกๆปุ๊บเนี่ยในเวลาเดียวกันสิ่งที่ต้องทำคือเราจะต้องมีการทำ training ต่างๆเพื่อให้พนักงานในองค์กรเนี่ยนำ AI เข้ามาใช้นะครับเพราะว่าการนำ AI เข้ามาใช้ก็จะมีหลายวิธีนะครับซึ่งการนำ AI ใช้เนี่ยเราพูดถึง employee เหมือน supercharge employee productivity ก็คือนำ ChatGPT นำ Copilot นำ Gemini หรือตัวต่างๆเนี่ยเอาเข้ามาใช้ในองค์กรให้พนักงานเข้าถึงแล้วสามารถใช้ได้การใช้ได้ตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นการใช้ได้ในenvironment ที่มัน secure นะครับสมมุติถ้าเกิดเราใช้ ChatGPT ตัวฟรีอย่างเงี้ยข้อมูลเราหลุดไปหมดเลยนะครับเราจะทำยังไงให้ตัวที่เราจะใช้พนักงานใช้เนี่ยมันปลอดภัยแล้วก็secure ในองค์กรนะครับข้อมูลไม่รั่วไหลไปนะครับพอพนักงานทุกคนเริ่มได้ใช้เป็น general เลยนะครับสมมติถ้าเกิดต้องการไปทำวาด road map ของการทำ digital transformation อะไรต่างๆเหมือนเป็น AI assistant ที่เป็น daily life ของเขาช่วย speed up ในการทำงานในเรื่องต่างๆเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วการที่พนักงานคนหนึ่งมี AI เข้ามาช่วยใน task เดียวกันเนี่ยมันสามารถลดเวลาในการทำงาน up to 3 เท่านะครับก็คือลดไปค่อนข้างเยอะในหลายๆ task นะครับคราวนี้พอเราเอาตัว AI ให้กับพนักงานใช้ปุ๊บเนี่ยสเต็ปถัดไปมันคือการดึง knowledge ในองค์กรนะครับไม่ว่าในด้านต่างๆเอามาต่อเชื่อมกับตัว AI นะครับให้พนักงานเข้าถึงได้นะครับคราวนี้ต้องบอกเลยว่าคีย์ของการเอา knowledge เข้ามาใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญและมันเป็นจุดที่มันจะเป็น game changer ในการสร้าง competitive advantage ให้กับองค์กรนั้นๆเพราะอะไรเพราะเรามาดู AI กันนะเราพูดถึง ChatGPT หรือจะพูดถึงตัวโมเดลตัวไหนก็ตามเนี่ยต้องบอกว่า
ทุกองค์กรในประเทศไทยหรือทั่วโลกมีเท่ากันถูกไหมครับสิ่งเดียวที่ไม่เท่ากันมันคือ Data ภายในองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นจุดตัดความสามารถในการนำ Data ในองค์กรเข้ามาใช้กับ AI เนี่ยตัวเนี้ยมันคือ competitive advantage ของแต่ละองค์กรที่นำ AI เข้ามาใช้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเอา knowledge ตัวนี้มาบวกกับ AI ให้พนักงานเข้าถึงหลังจากที่พนักงานเข้าถึงแล้วสเต็ปถัดไปมันก็คือการที่ expose AI เหล่านี้ให้กับลูกค้าหรือคนนอกเข้ามานะครับเราไม่ควรเอาคนนอกเข้ามาใช้ก่อนเพราะว่าจริงๆการทำ AI project หรือ AI implementation ต่างๆเนี่ยจุดที่ยากที่สุดมันไม่ใช่การ implement จุดที่ยากที่สุดมันคือการจะทำยังไงให้มันไม่ hallucinate ให้มันไม่มี bias ให้มันตอบให้ถูกต้องนะครับเราใช้เวลากับการทำ eval การทำ guardrail ค่อนข้างเยอะเพื่อที่ ensure ในจุดนี้นะครับแล้วเราจำเป็นที่ต้องมีระยะเวลาในการสอนมันเทรนมันหรือมีการใช้งานให้พนักงานในบริษัทภายในองค์กรเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆก่อนที่เราจะไปถึงสเต็ปที่เอาไปให้ลูกค้าใช้เราเคยมีuse case อันหนึ่งที่เราลองทดลองเล่นๆครับอันนี้ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับคือถามว่าแบบเนี่ยผมอยากจะไปซื้อผลไม้อันนี้เป็นสมมติเป็นแชทบอทของเซ็นทรัลแล้วกันนะครับผมถามเข้าไปในแชทบอทตัวนี้มันก็ควรต้องตอบท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตถูกไหมครับแต่มันดันไปตอบโกเม่มาร์เก็ตซึ่งเป็นของคู่แข่งถามว่าผิดไหมไม่ผิดแต่เราต้องมีการ์ดเรลที่ดีอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการคอนโทรลแล้วก็การ์ดเรลที่ดีนะครับที่ make sure มันตอบได้ถูกต้องก่อนที่จะนำไปใช้ภายนอกนะครับแล้วหลังจากที่เรามี use case ที่เรา track ได้มี performance ที่ดีแล้วเนี่ยมันค่อยไป scale ตัว AI use case ต่างๆนะครับผมเห็นหลายๆองค์กรที่มี AI strategy ที่ชัดเจนและรู้ว่าตัวเองต้องการทำอะไรก่อนทำอะไรหลังการนำ AI เข้าไปใช้ในองค์กรเนี่ยเขาก็จะอยู่ใน curve ที่ค่อนข้าง ahead กับ competitor ของเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมี use case หลายตัวที่นำมาใช้ได้จริงนะครับอยากจะถามต่อค่ะเกี่ยวกับเรื่องปัญหาและอุปสรรคคืออย่างแรกเลยที่เอ็มนึกถึงหลังจากที่คุณบินพูดอะเรื่องการนำ Data เข้ามาพูรวมกันแล้วเสร็จแล้วก็คือให้ access ใช่ไหมคะคือเอ็มเข้าใจว่ายังไงเราก็ต้องมี authority level อยู่แล้วล่ะว่าใครเข้าถึงตรงไหนได้บ้างแต่ว่าปัญหาตั้งแต่ก่อนน่าจะเอามารวมกันเนี่ยค่ะบางหน่วยงานเขาห่วง Data ค่ะบางหน่วยงานเขาเชื่อว่าจริงๆแล้วความสำคัญของตัวเขาหรือหน่วยงานเขาเนี่ยอยู่ที่ว่าเขามี Data ตรงนี้อย่างเช่นถ้าเป็นเซลล์เขาก็รู้สึกว่าการที่เขาถือลูกค้าอยู่เนี่ยทำให้เขาไม่โดนไล่ออกทำให้เขาไม่โดน AI แทนที่ณจุดนี้เนี่ยมันจะต้องคิดยังไงหรือทำยังไงจากประสบการณ์ที่แต่ละท่านมีอะค่ะเราจะแท็กเกิลปัญหานี้ยังไงเพื่อที่จะดึง Data ออกมาจากมือของแต่ละคนแล้วเอามารวมกันอยู่ในภูกลางขององค์กรได้ล่ะค่ะจริงๆ challenge ตรงนี้ผมจะไม่ค่อยจริงๆเรา BS เองเราเติบโตมาจากการทำ CRM ก็คือจะยุ่งกับข้อมูลลูกค้ายุ่งกับ sales process อยู่ตลอดเวลานะครับคอนเซิร์นในเรื่องของการแบบ lead หรือของตัวเองหรือ sales ของตัวเองมีข้อมูลอยู่แล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นผมว่าหลายๆที่เนี่ยเวลาที่ทำมันถูก unlock ตั้งแต่ก่อนตอนที่เราทำ CRM หรือทำระบบอะไรพวกนี้หลายๆที่ละเพราะมันจะต้องมีการคุณจะได้ commission หรือคุณจะได้ referral fee อะไรต่างๆมันต้องมีการคีย์เข้าไปในระบบการอนุมัติต่างๆในระบบความยากอาจจะเป็นกับโบรกเกอร์กับบริษัท insurance แต่ว่าถ้าเป็นบริษัท insurance หรือบริษัทที่เป็นตัวหลักเนี่ยไม่ค่อยมีมากนะครับที่ผมเจอแต่ปัญหาหลักอะที่เห็นด้วยมากๆคือปัญหาคืออย่าพูดถึง Data ในมุมของ Access อย่างเดียวเลยผมว่า Data ที่จะนำมาใช้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสภาพที่มันสามารถนำไปใช้งานได้ทันทีมันจะต้องมีการทำ Data Prep มันต้องมีการทำ Clean Data มันไม่ใช่เหมือนแบบเวลาผมว่าหลายคนเวลาที่ลองเอา AI เข้ามาใช้เนี่ยเราเห็นแบบโน้ตบุ๊ก LM ของ Google อย่างเงี้ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามองว่าเรายัดไฟล์เข้าไปในตัวโน้ตบุ๊ก LM แล้วก็ถามมันแล้วก็ให้มันสรุปมาให้หรือให้มัน extract ข้อมูลต่างๆมาให้แต่ความเป็นจริงอ่ะพอโน้ตบุ๊ก LM source ข้อมูลมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็มันไม่ได้ต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลบางอย่างอย่างเช่นข้อมูลเงินเดือนบางทีแบบพนักงานบางประเภท authority หรือ access control มันต้องมี governance มันต้องมีการเข้าถึงของ data เวลาที่ทำในองค์กรจริงๆอ่ะมันจะมีสเต็ปในการ clean data เพื่อให้ AI มันตอบถูกเนี่ยเยอะ
นะครับใช้เวลาตรงนี้เยอะ แล้วก็มันจะต้องมีสเต็ปในเรื่องของการทำแบบยกตัวอย่างเช่นเรามี PDF ไฟล์ตัวหนึ่งการตัดคำเพื่อที่ให้เอา AI เข้ามา search คำหรือ search ประโยคเนี่ยเราจะตัดคำยาวแค่ไหนตัดเป็น paragraph หรือตัดเป็นยังไงเราจะ label data เนี่ยเหล่านี้ยังไงเพื่อให้นำมาใช้ได้อันนั้นก็จุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งรูปภาพต่างๆสมมติเป็นกราฟในไฟล์ PDF จะทำยังไงให้มัน search รูปภาพเจอมันก็ต้องแปลจากรูปภาพเป็น text ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการทำ search แล้วก็ดึงข้อมูลเหล่านี้มาใช้เพราะฉะนั้นการทำ data prep การ label data เหล่านี้เพื่อที่สามารถเอามาใช้ในองค์กรได้ในจริงในให้มันเกิดประโยชน์ได้จริงๆเนี่ยมันเป็น challenge ที่ผมมองว่ามันใช้เวลาแล้วก็มันใช้เวลาในการ fine tune ในการปรับ prompt ต่างๆ เพื่อให้มัน extract เอาออกมาได้ถูกต้องรวมถึงจะทำยังไงให้ข้อมูลที่เราไปดึงมาเนี่ยจะต้องมีเอเจนต์กี่ตัวในการ control ก็คือคอนเซปที่ทางคุณวินบอกเลยครับก็คือว่าเริ่มตั้งแต่เอเจนต์ตัวนี้อยู่เป็นดูแลข้อมูลในแผนก Aเอเจนต์ตัวที่2ดูเขาเราแผนก B แต่เวลา user prompt อาจจะต้องมีเอเจนต์ตรงกลางที่ต้องเข้าใจ context ในเรื่องของคำถามแล้วมันจะต้องรู้ว่าควรจะไปดึงข้อมูลจากเอเจนต์คนไหนแล้วให้เอเจนต์คนไหนไปหาต่อพอไปหาต่อเสร็จปุ๊บ return result กลับมาได้ result กลับมาเอเจนต์อีกตัวหนึ่งก็จะต้องไปรวมเป็น rack ครับรวมกับข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าหรือแต่โมเดลต่างๆหรือเปล่าเพื่อที่มาประกอบร่างแล้วก็ทำให้เป็นประโยคแล้วก็ตอบกลับไปให้กับ user โดยที่มันมี context ถูกต้องตามเป้าหมายคำตอบที่ควรจะเป็นผมว่าพวกเนี้ยมันคือ challenge ในการนำ knowledge ของภายในองค์กรเนี่ยออกไปใช้ให้กับพนักงานทุกคนสามารถ access เข้าถึงเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เหมือนแบบใส่ข้อมูลโหลดข้อมูลไปแล้วมันจะใช้ได้ทันทีมันจะต้องมี step อีกค่อนข้างหลายอันที่เข้ามาใช้นะครับค่ะไม่แน่ใจว่าคุณวินมี challenge อยากแชร์ไหมคะ จริงๆผมว่ากลับมาคล้ายๆกันก็คือว่าผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าเวลาเราจะเอา AI เอาเทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้ไม่ต้อง AI หรอกไปใช้ในบริษัทเราเนี่ย challenge ก็คือว่า complexity ในระบบเราที่เป็น legacy อยู่แล้วถูกไหมครับไม่ใช่บอกว่าอยากใช้ก็ใช้ได้เลยเหมือนอยู่ที่บ้านถูกไหมครับมี2 option แรกก็คือว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะทำในเรื่องของ integration กับระบบ existing ที่มัน complex เนี่ยเราอาจจะต้องแบ่ง task ลงเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอา AI มา address เป็นงานไปเป็นคนช่วยนะครับเพื่อจะได้ดูว่าอันไหนที่มันได้ result หรือ impact ที่ดีที่สุดเสร็จแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเราค่อยมาออกแบบระบบที่เป็น automate ในการที่จะเอา AI มา address ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับซึ่งตรงนี้จะต้องไป integrate กับระบบเดิมนะครับแล้วก็ต้องมีการต่อเชื่อมที่มันเหมาะสมนะครับตั้งแต่แรกเลยคือเวลาเราเอา AI tools ไปต่อเชื่อมกับ database ของเราฐานข้อมูลลูกค้าของเราหรือที่เป็นข้อมูลที่เป็น PII เนี่ยในเรื่องของการ access นะครับมีการ control ที่ดีหรือเปล่านะครับพอ access เสร็จนะครับเราต้องมีการตรวจสอบก็คือ governance นะครับในเรื่องของเครื่องมือต่างๆนะครับซึ่งอันนี้คือความแตกต่างของเครื่องมือฟรีกับเครื่องมือที่เป็นลักษณะของเสียเงินนะครับเพราะว่าเครื่องมือฟรีก็คือทำเพื่อให้มันจบนะครับแต่พอเป็นเครื่องมือที่มันเสียเงินเนี่ยมันจะถูกออกแบบในเรื่องพวกนี้มานะครับตั้งแต่ในเรื่องของคอนเทนต์ออกมาเนี่ยมีการตรวจสอบไหมมีการ validate หรือเปล่านะครับของ Microsoft เรามีแม้กระทั่งเราสามารถที่จะสร้างเป็น Red Team Blue Team ถ้าเป็น Concept Security นะครับคือให้เครื่องมือตัวหนึ่งพยายามเจาะพยายามที่จะหาช่องโหว่ไอตัวแอป AI ที่เราสร้างขึ้นมาเหมือนเป็น white hacker ประมาณอย่างนั้นนะครับซึ่งก็คือ Red Team นะครับ Blue Team ก็คือทีมที่คอยมาปิดนะครับซึ่งตรงนี้มันก็คือเครื่องมือที่มีมาให้แล้วเวลาเราใช้เรื่องของ AI เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่เอามาเสริมนะครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องของการว่ารู้โจทย์แล้วทำแอปพลิเคชันขึ้นมาเสร็จแล้วใช้งานไม่ใช่เพราะมันอาจจะมีความเสี่ยงอื่นๆที่เราอาจจะไม่ได้เห็นก่อนที่เราจะมีนะครับมาใช้งานนะครับอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งที่ฝากนะครับแต่เบื้องต้นเราสามารถทำ Quick Win ได้จากการที่เรามีงานที่มันซับซ้อนแล้วเรารู้สึกว่าต้องไปอินทิเกรตเยอะเนี่ยเราแตกเป็นชิ้นๆก่อนแล้วเราลองดูว่าเอา AI ไปจับเฉพาะเรื่องก่อนได้ไหมนะครับเอาง่ายๆฮะงานปัจจุบันที่มันเป็นอยู่ Excel เนี่ยนะครับเดี๋ยวตัว Excel ใหม่ Microsoft มันก็จะมี Copilot อยู่ในนั้นซึ่งเราสามารถใช้ Excel ในการนะครับ Copilot ใน Excel เนี่ยเพื่อจะถามอะไรบางอย่างเพื่อจะหา Insight บางอย่างจากงานเดิมที่เราควรจะต้องทำเองนะครับเหมือนกัน Word PowerPoint ทุกอย่างก็จะเริ่มมีตัวนั้นใส่ Embedded เข้ามานะครับเสร็จแล้วเรามาดูครับว่าถ้าเราทำตรงนี้เราใช้ AI ปุ๊บเราได้ productivity เพิ่มขึ้นเราทำงานส่วนนี้เราได้ productivity เพิ่มเรามาดูว่า end to end เนี่ยถ้าเราจะทำให้มัน automate แบบ automate end to end เลยเนี่ยinvestment คือเท่าไหร่
outcome คืออะไรนะครับเราคงไม่ได้ expect ว่า outcome แล้วพนักงานมี productivity มากขึ้นมีเวลาเหลือมากขึ้นคงไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องเป็นในเรื่องว่าแล้วเราจะไปเซิร์ฟลูกค้าได้มากขึ้นเท่าไหร่หรือแม้กระทั่งเราจะไปลด business process จากหลักชั่วโมงเป็นเหลือหลักนาทีเนี่ยแล้วมันทำให้คนเท่าเดิมสามารถรับ transaction ได้มากขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับหรือแม้กระทั่งไปจนถึงสิ่งที่เมื่อก่อนเราไม่ได้พูดถึงก็คือเรื่องของ hyper personalization at scale ที่ว่าเราสามารถทำ package personalization package ของประกันให้กับลูกค้าแบบ1 ต่อ 1ได้บนออนไลน์อันนี้เป็นต้นโดยการที่รับ input จากเขามาว่าเขามองว่าเขาอยากได้อะไรจะไปเที่ยวยังไงจะไปเที่ยวแบบอะไรผาดโผนหรือแบบสบายๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแพ็กเกจประกันซึ่งเรามีอยู่เนี่ยเราก็แค่ทำมา combine แพ็กเกจใหม่เพื่อให้ตอบสนองมากขึ้นนะครับเพราะนั้นคนที่เที่ยวแบบชิวๆก็คงไม่ expect ที่จะต้องเสียค่าประกันแพงเท่ากับคนที่เที่ยวแบบ adventure อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็นี่ก็เป็นรูปแบบที่มองว่ามันจะเริ่มค่อยๆมี impact มากขึ้นกับธุรกิจนะครับจากการเริ่ม use case เริ่มต้นจาก AI use case ง่ายๆก่อนแล้วก็ทำให้มัน complex มากขึ้นแล้วก็ได้มัน impact มากขึ้นนะครับค่ะงั้นขอมาที่คุณนิดบ้างค่ะค่ะนี่ว่าเรื่อง Data จริงๆเป็นสิ่งที่เห็นพอสมควรนะคะโดยเฉพาะในตัวอย่างธุรกิจประกันเนี่ยที่เวิร์กด้วยเป็นประกันชีวิตในต่างประเทศนะคะซึ่งแน่นอนเอเจนต์เรารู้แล้วว่าเอเจนต์เขาก็มองว่าเขาคือคนที่โอนลูกค้าทำไมเขาถึงต้องมาส่งต่อนี่ว่าเป็น very valid concern ที่เห็นใน practically เห็นจริงๆเหมือนกันซึ่งคำถามคือทำยังไงที่เราจะเปลี่ยน mindset เขาว่ามันไม่ใช่ว่าเราพยายามจะดึง data มาจากเขาหรือพยายามจะดึงลูกค้ามาจากเขาแต่มันคือการที่บอกว่าเราพยายามจะแก้ pain point ที่เขากำลัง face อยู่หรือมันคือการที่จริงๆเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่มีเพนพอยต์เขาเป็นเอเจนต์ที่ทำงานได้ดีการที่เขาเก็บ Data ของลูกค้าเป็นของตัวเองมันมีประโยชน์กับเขามากที่สุดใช่ไหมคะซึ่งสิ่งที่ทำแล้วเรามองว่าเป็น key component ในการ drive transformation ที่เกิดขึ้นมันคือการที่ไป work กับเขาดึงเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการ solve ปัญหาเพราะว่าสุดท้ายแล้วการที่เรา build อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งถ้า build มาแล้วเขาไม่ใช้แน่นอนมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นทำยังไงที่เราจะสร้าง buy in มาตั้งแต่แรกวิธีการที่เราเห็นและทำพอสมควรคือการที่บอกว่าตั้งแต่ต้นเลยมันคือการที่ไป work กับเขาเพื่อบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเพนพอยต์คุณคืออะไรหรือว่าอาจจะไม่ใช่เพนพอยต์ที่คุณอาจจะไม่ realize ว่ามันเป็นเพนพอยต์แต่มันคือ possibility ที่คุณอาจจะยังไม่เห็นใช่ไหมคะแล้วก็อย่างเช่นเรื่องว่าแน่นอนแหละคุณเก็บ lead ตัวเองไว้เก็บรายชื่อลูกค้าตัวเองไว้100 คนเนี่ยมันก็อยู่ที่คุณ100 คนทีนี้เนี่ยคำถามคือใน100 คนเนี่ยทุกๆวันคุณ reach out กี่คนใช่ไหมคะการที่เรา build บางอย่างขึ้นมาสิ่งที่เราต้องทำคือเราบอกเขาว่าการที่เราทำสิ่งเนี้ยมันจะทำให้คุณน่ะunlock potential ตัวเองจากเดิมที่เคยมี100แต่จริงๆที่ reach หาถึงจริงๆมี30ในอนาคตเนี่ยถ้าคุณ work ร่วมกันกับเราสร้าง tool นี้ขึ้นมาคุณจะ reach หาได้100หลายๆครั้งต่อเดือนด้วยเพราะว่าเราจะทำให้การ reach out แต่ละครั้งมันง่ายมากมัน personalize tailor ถูกเวลาถูกที่ถูกข้อความเพราะฉะนั้น productivity ของคุณหรือโอกาสในการสร้างรายได้ของคุณเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดอันนี้คือเวนึงที่เรามองว่าสำคัญพอๆกับการที่จะบอกว่าสิ่งที่จะสร้างคืออะไรมันคือการที่บอกว่าแล้ว end goal ของเราใครเป็นผู้ใช้ pain point เขาคืออะไรการทำยังไงให้เกิด buy in และเกิด change ที่เขานำสิ่งนี้ไปใช้จริงๆซึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราทำที่ประเทศอินเดียนะคะเขาบอกว่าเรารู้ว่าเอเจนต์เหล่านี้ใช้ sales platform อยู่ประมาณ active อยู่ไม่เกิน 20% ต่อเดือนต่อวันนะคะ at any given day เนี่ย 20% ของ agent force ใช้ sales platform เราเข้าไปแล้วเราบอกว่า let's work together ทำด้วยกันแล้วหาว่า pain point คุณคืออะไรโซฟมาซึ่งมันก็จะมีแบบอย่างเช่นตัวอย่างง่ายเขาบอกว่าไม่อยากใช้เซลล์แพลตฟอร์มอยากใช้ WhatsApp เพราะที่อินเดียใช้ WhatsApp เป็นหลักอยากใช้แค่แพลตฟอร์มนี้ WhatsApp แล้วบอกได้ไหมว่าแบบ lead คือใคร information คืออะไรส่งต่อข้อความได้ยังไง generate brochure ให้หน่อยผ่านทุกอย่างผ่าน WhatsApp หมดและอีกอย่างหนึ่งคือไม่อยากได้ข้อความเยอะทุกวันนี้ข้อความเยอะมากขอแค่3 bullet ได้ไหมวันหนึ่งเนี่ยอยากให้ทำอะไรบอกมาเอา3 bullet พอซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็น insight ที่เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราไปเวิร์กกับเขาจริงๆแล้วบอกว่าโอเคเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้คุณใช้เราต้องทำแบบนี้นะ1 2 3ทุกวันส่งแค่3 bullet ทำได้ปุ๊บปัจจุบันนี้เนี่ยไม่เกิน6 เดือนหลังจากที่เราลอนช์มาเนี่ยค่ะเราพบว่า active rate ที่ใช้แพลตฟอร์มที่เราสร้างอยู่ที่ประมาณ 80% ถึง 85% เพราะฉะนั้นหนึ่งใน key learning จากสิ่งนี้ก็คือว่าทำยังไงที่เราจะ solve ร่วมกันกับคนที่เป็น end user หรือคนที่เราอยากจะช่วยนำ AI มาตอบปัญหานะคะคือจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการ change แบบใดก็ตามก็ต้องสร้าง buy in ก่อนทั้งนั้นใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเราพยายามจะ change แล้วไม่มีใคร change กับเราเลยเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทุกคนก็
ใช้ AI แบบสเปะสปะแล้วก็ไม่เกิด Impact ขึ้น ทั้งนี้เอ็มอยากจะถามคุณนิดเพิ่มเติมเลยละกันค่ะเรื่องของ Matrix คือการลงทุน transform เนี่ย transformation เนี่ยเอ็มเชื่อว่าใช้เงินเยอะ1คือใช้เงินเยอะ2คือใช้เวลาเยอะ3คือใช้พลังเยอะพลังเนี่ยคือร่วมมือร่วมใจของคนในองค์กรแล้วก็ยังเป็น stakeholders อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือ supplier อีกดังนั้นหลายคนถอดใจค่ะเพราะว่ามันยังไม่เห็นอะไรที่จับต้องได้ในเร็ววันแต่ในขณะเดียวกันก็ยังลังเลว่าถ้าสมมติว่าเราไปโฟกัสที่ short term เกินไปแล้วกลายเป็นเราจะ sacrifice long term หรือเปล่าจะวัดยังไงดีอะค่ะที่จะไม่ใช่แบบเป็น lagging indicator ที่หลายๆคนอาจจะมองว่าถ้าสมมุติว่า revenue เพิ่ม profit เพิ่มแบบนี้ก็ success อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนั้นจริงๆมันเป็น result ละเราจะดูได้ยังไงว่าตกลง transformation ที่เราทำอยู่มันถูกทางหรือเปล่าแล้วเราควรจะไปต่อไหมหรือเราควรจะเปลี่ยน direction ค่ะค่ะนี่ว่าเป็น another good question ที่หลายคนน่าจะประสบพบเจอคือ challenge เรื่องแบบ short term gain กับ long term ใช่ไหมคะว่าจะแพลนจะลงทุนก้อนใหญ่จะรู้ได้ยังไงหรือว่าจะทำยังไงดีจะ prioritize ยังไงซึ่งอันหนึ่งที่เราทำปกติเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเลยคือต้องตั้งก่อนว่า goal ของเราซึ่งคล้ายๆกับที่เมื่อกี้คุณบิมคือเรื่องของ strategy ว่า AI strategy ของเราเนี่ยทำเพื่ออะไรก่อนเช่นอยากจะ drive revenue ให้โตขึ้น 50% ใน 3 ปีอยากจะลด cost to serve ลูกค้าให้ลดลง 15-20% ใน 2-3 ปีข้างหน้าอยากจะเพิ่ม productivity ของคนของเราไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็น agent อาจจะเป็น call center อาจจะเป็นฝั่ง operation ใครก็ได้เนี่ยทุกอย่างเรามองภาพก่อนว่า end goal ของเราคืออะไรใช่ไหมคะซึ่งแน่นอนระหว่างทางกว่าจะไปถึง3 ปีนั้นที่จะไป end goal เนี่ยทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยมาถูกทางหรืออย่างน้อยมี proof case ที่บอกว่าเราน่าจะพอไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการที่บอกว่าเช่นสมมติขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นเอากลับมาเอเจนต์เหมือนเดิมว่าถ้าสมมติ goal ของเราคือ productivity agent เราอยากเพิ่มขึ้น 50% ใน 3 ปีแน่นอนแหละการเอา AI มาใช้คือถ้าเกิดบอกว่าให้นิบใช้ ChatGPT วันนี้แล้วนิบเก่งขึ้น 50% เป็นไปไม่ได้ก็ต้องบอกว่าแล้วถ้าย่อยโกนั้นลงมาทำอะไรที่จะบอกเราได้ว่ามันกำลังไป direction นั้นใช่ไหมคะอันนึงที่เรามองคือถ้าสมมติเป็นเรื่องของขาเซลล์เนี่ยมันคือการที่บอกว่าแตกฟันได้ออกมาได้ไหมดูอินดิเคเตอร์ว่าสมมติปัจจุบันเรา track ได้ว่าเขาเนี่ยมีการ reach out หาลูกค้าเดือนละ30 คนมีการได้ไปเจอลูกค้ามี conversation ประมาณ15 คนแล้วสุดท้ายขายได้ประมาณ5 เคสในอนาคตเราขอได้ไหมว่าใน1 ปีเนี่ยพอเริ่มใช้ไปเนี่ยเราอยากให้อย่างน้อยเลยอะถึงแม้คุณทำอะไรไม่ได้เลยคุณยังไม่ได้มีความสามารถเพิ่มขึ้นแต่การที่เราใช้ทูเนี้ย outreach มันควรจะเพิ่มจาก30เป็น100อันนี้คือเหมือนเป็น goal ที่เรามองว่าเรา control ได้เพราะมันเป็นสิ่งที่มันคือ drive ผ่านสิ่งที่เราสร้างแล้วมันลิงก์กันจริงๆว่าสุดท้ายถ้าเขา drive ด้วยแบบเนี้ยแน่นอนถ้าจาก30เพิ่มเป็น100ไม่ว่าโอกาสจะน้อยยังไงอย่างไรมันก็ต้องเพิ่มขึ้นได้บ้างแหละว่าสุดท้ายแล้วเซลล์มันต้องมาบ้างแหละอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ว่าทำยังไงที่จะปักธงไปข้างหน้าที่มองเห็นชัดเจนเพื่อให้มันเกิดการ track แล้วมันมี business case ที่ชัดเจนว่าลงทุนเราได้ผลอะไรในขณะเดียวกันทำอย่างไรที่ย่อยโกนั้นออกมาให้เป็นสิ่งที่จับต้องได้แล้ว track ได้ว่า trending เนี่ยไปในทิศทางที่ถูกต้องค่ะก็คือต้องดูก่อนเลยว่าตอนแรกเลยเราจะ transform เพื่ออะไร objective คืออะไรใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นถึงจะดูว่าการที่จะไปบรรลุวัตถุประสงค์นั้นมี key drivers อะไรบ้างแล้วถึงจะไป track key driver เหล่านั้นเพื่อที่จะดูว่าตกลงมันไปใน direction ที่เราต้องการหรือเปล่าหรือว่ามันกลับกันแล้วก็จะได้ pivot ให้ไวก่อนที่เราจะเสียเงินและเสียเวลาไปมากกว่านี้ค่ะเชิญคุณบินเลยค่ะจริงๆผมว่าสุดท้ายครับมันหลักมันคือต้อง make sure ว่าเราเลือก use case ที่มันมี impact และ ROI มันต้องชัดผมว่าหลายครั้งที่เราไปคุยกับลูกค้าในหลายๆเจ้าเนี่ยประเด็นคือเขาก็จะโยน use case มาให้เราแต่พอเรา calculate use case ตัวเนี้ยสมมุติจะช่วยลดในเวลาในเรื่องของการทำเอกสารเขาอาจจะมีอยู่เนี่ย 1,000 เอกสารต่อเดือนที่ต้องทำทุกวันนี้ใช้3 คนในการทำอยู่แต่ว่า3 คนนี้เนี่ยเป็นพนักงานระดับล่างเพราะฉะนั้นเงินเดือนไม่เยอะมากดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาจะทำ AI use case นี้การลงทุนอาจจะอยู่หลักล้าน2 ล้านภายใน3 ปีอาจจะยังไม่ return มันก็เลยอาจจะเป็น use case ที่มันไม่ make sense เพราะฉะนั้นผมว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้ ROI เป็นเรื่องสำคัญมากอย่างลูกค้าเจ้าหนึ่งที่เราไปทำครับมันเป็น AI ในฝั่งของการทำพวก document processing
พูดง่ายๆคือเวลาที่มีซัพพลายเออร์มาวางบินหรือส่งอีเมลมาวาง invoice กับบริษัทนี้เนี่ยเขามี invoice ประมาณ 10,000 invoice ต่อเดือนนะครับ invoice โดยปกติพนักงานเหล่านี้สิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขาก็ต้องมาเปิดอีเมลแล้วก็ต้องมาดู PDF ไฟล์นะครับแล้วก็มาเทียบกับเปิดระบบหลังบ้าน ERP SAP อะไรแล้วก็ว่ากันไปเทียบดูว่าเอ๊ะ PO number ตรงหรือเปล่า product line item แล้วคงราคาอะไรทุกอย่างตรงไหมถ้าตรงเขาก็มีหน้าที่คีย์เข้าไปในระบบ SAP นะครับคราวนี้พอมี AI เข้ามาเมื่อก่อนเป็น OCR ก่อนคราวนี้ปัญหาของ OCR คืออะไร supplier invoice ของแต่ละใบเนี่ย format มันไม่เหมือนกันมันไม่สามารถอ่านและเข้าใจ context ได้นะครับพอมี AI เข้ามาก็จะมี AI agent ตัวที่ 1 ไปเปิดอีเมลตัวที่ 2 มาเปิดตัว PDF ตัวที่ 3 มา extract ข้อมูลออกมาตัวที่ 4 มาจัดเรียง context ตัวที่ 5 ไป integrate กับตัว SAP เพื่อที่จะเช็คว่าตรงหรือเปล่าว่า fully match หรือเปล่าถ้า fully match ก็ auto key เข้าไป process เนี้ยปกติถ้าใช้คนทำประมาณ 3-5 นาทีพูดง่ายๆคือทำ use case นี้เซฟไปประมาณ 50,000 นาทีต่อเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน use case ที่เวลาถ้าสมมติเราจะกลับไปในเรื่องของการวัด matrix มันก็ต้องกลับไปดูว่าsaving คืออะไรนะครับจากการที่เราทำ use case ขึ้นมาแล้วก็ต้องกลับไปคิด ROI ให้มันชัดเจนนะครับหรืออีก use case หนึ่งที่เรามีก็จะเป็น use case ในเรื่องของตัว claim assessor นะครับโดยปกติเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่มีใครก็ตามไปเคลมเข้าไปโรงพยาบาลแล้วใช้ประกันถูกไหมครับพอใช้ประกันเสร็จปุ๊บเนี่ยประกันก็จะมาเคลมที่บริษัทโรงพยาบาลก็มาเคลมที่บริษัทประกันคราวนี้เราก็สร้าง AI ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับเป็น claim assessor ก็คือว่าเวลาที่คนที่มาเคลมเนี่ยหรือเคสที่บริษัทโรงพยาบาลส่งมาที่บริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะดูว่าโรคนี้เนี่ยวิธีการรักษาคือยังไงที่โรงพยาบาลรักษาเป็นยังไงแล้วก็การจ่ายยาเป็นยังไงนะครับพอเป็นภาพนี้เนี่ยเขาก็เอาเข้าตัว MedLM นะครับเข้าไปใน MedLM เพื่อทำการวิเคราะห์พอวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามันสอดคล้องกันก็ปล่อยผ่านถูกไหมครับแต่ถ้ามันไม่สอดคล้องเมื่อไหร่เนี่ยก็จะต้องมี human in the loop หรือมีแพทย์หรือพยาบาลในฝั่งประกันมา cross check ว่าเอ๊ะทำไมมีการเบิกแบบนี้ซึ่งการเช็คเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สามารถที่จะไปลดค่าใช้จ่ายได้ทันทีแต่เราก็จะรู้ว่าที่ไหนหรือคุณหมอคนไหนโรงพยาบาลไหนมีการ overclaim กับประกันบ้างก็จะช่วยในเรื่องของการทำพวก fraud detection หรือต่างๆนะครับเราก็จะลด saving ที่จะต้องไปพึ่งกับทางแพทย์หรือทางหมอที่จะต้องมาช่วยตรวจในจุดนี้นะครับนอกจากนั้นก็จะมี use case ต่างๆจริงๆข้างนอกผมก็เห็นหลายที่ก็คือทำในเรื่องของ car inspection ปกติค่าทำ car inspection เวลาที่เราซื้อประกันรถยนต์เนี่ยก็จะต้องมีการส่ง surveyor ไปส่ง surveyor ไปผมเข้าใจว่าครั้งหนึ่งประมาณ 200-300 บาทนะครับแต่หลายๆที่ก็พยายามจะทำเป็นลักษณะที่ให้ลูกค้าทำเองโดยที่ให้เอา AI เนี่ยให้เปิดเป็นกล้องแล้วก็ถ่ายรถรอบคันนะครับแล้วก็เอา AI มาจับว่าตรงไหนเป็นรอยอยู่บ้างนะครับแล้วก็เป็นรอยเนี่ยก็ next step มันก็คือรอยเนี่ยเป็นรอยระดับ 1 2 3 หรือเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลดเวลาในเรื่องของการจะต้องส่งคนทำ1 transaction น่าจะใช้เวลาประมาณน่าจะใช้เงินประมาณ 15-20 บาทไม่เกินนี้นะครับแต่ว่าในขณะที่ถ้าต้องส่ง surveyor ไปต้องใช้ประมาณ 200-300 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก use case หนึ่งที่เราเห็นนะครับแต่ว่าจริงๆ use case เนี่ยในด้านของการทำแต่ละจุดเนี่ยผมว่ามันเยอะอย่างที่ทางคุณวินพูดเลยคือเห็นชัดเจนว่าเวลาเราเอา AI เข้ามาใช้ในแต่ละจุดอ่ะมันเหมือนแบบเราจะต้องวาด process ใหม่ครับสมมุติเราดูว่า process เดิมมันมี process step ในการทำยังไงบ้างแล้วเราก็ต้องมาดูว่าเอา AI เข้าไปสอดในจุดไหนบ้างนะครับอย่างสมมุติว่าในเรื่องของการขายหรือการออก quotation หรือต่างๆเราจะมี AI ตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ทำ quote comparison นะครับเพื่อที่จะช่วยทาง sales ในการที่ไปคุยกับทางลูกค้านะครับโค้ด comparison คืออะไรก็คือว่าสมมุติว่าเรารู้แล้วเราได้โค้ดของคู่แข่งมาคู่แข่งกับของตัวเองเอาโค้ด2อันนี้มาเทียบกันแล้วให้ AI มันบอกว่ามัน compare ว่าแล้วก็คิด pitch ให้ว่าดังนั้น sales เนี่ยคุณจะพูดยังไงกับทางลูกค้าขายยังไงเพื่อให้ win แล้ว winning point คืออะไรแล้วก็มาดูในรายละเอียดว่าcoverage ไม่เท่ากันนะตรงนี้ของเราดีกว่ายังไงก็ออกมาเป็น script ให้ก็จะช่วย automate process อะไรต่างๆไปอีกเพราะฉะนั้น step มันคือวาง process ของเดิมแล้วก็ดูว่า AI มันเป็นเหมือนเป็นทำ business process re-engineering เลยครับเอา AI เข้ามาสอดในจุดไหนบ้างให้มันเกิดประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับ
โอเค ถ้าเราชัดเจนใน objective ชัดเจนใน process เราก็จะสามารถเอา AI เข้ามาจับในจุดที่มี impact ได้มากที่สุด ตอนนี้เราเลยเวลาแล้วเอ็มก็เลยจะขอคำแนะนำสุดท้าย ถ้าสมมติว่าใครที่ฟังอยู่ค่ะ แต่ละท่านที่ฟังอยู่รู้สึกว่าหุ้ยฉันมีไฟละฉันอยากจะทำ transformation โดยการใช้ AI เนี่ย เราควรจะเริ่มจากตรงไหน แล้วก็มีคำแนะนำอะไรบ้างคะ ขอเป็นคุณวินก่อนเลยค่ะ นะครับผมว่าทุกท่านน่าจะพูดเรื่องของการใช้อะไรนะการวางแผนการทำ AI roadmap strategy ใช่ไหมครับแล้วก็ทำแล้วก็เลือกดีลอันที่มัน quick win อย่างเงี้ยอีกขาหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่าราคาของ AI ต่อ transaction มันจะถูกลงนะครับเพราะนั้น use case ไหนที่เราเคยทำไว้นะครับที่มันไม่เคยสมมติทำตอนนี้ไม่ justify ในเรื่องของ investment อีกสัก6 เดือนลองเอากลับมาลื้อใหม่แล้วลองเทียบดู cost อีกทีหนึ่งมันจะลดลงอันที่2คนที่ทำ RPA อยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรมากครับทำ RPA ตัวนั้นให้มันกลายเป็น intelligent RPA มากขึ้นโดยใส่ AI เข้าไปเสริมเข้ามามันก็จะเป็น use case ที่ได้ impact นะครับผมอยากมาชวนทำอะไรที่มัน advanced กว่านั้นนิดนึงก็คือว่าไหนๆเราจะเป็น insurance ที่เป็น AI first insurance แล้วเนี่ยลองทำอะไรที่มันเป็น gimmick ดูก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆลองนึกภาพว่าถ้าสมมติถ้าเราต้องการให้มี call center ถูกไหมฮะที่จะรับสายนะครับ7x24เนี่ย investment ในการทำเนี่ยสูงมากแต่ปัจจุบันนะฮะไม่ใช่ปัจจุบันเทคโนโลยีเนี่ยมันทำในเรื่องของ contact center แบบ voice นะฮะภาษาไทยเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยได้ตั้งแต่ปีที่แล้วละเราสามารถทำเป็น AI agent contact center บนเว็บไซต์ของเราที่มองเห็นหน้าจอได้ด้วยก็คือสามารถเปิดกล้องยกตัวอย่างง่ายผมโทรเข้าไปนะครับคุยกับ AI agent contact center นะครับเขาสามารถคอมเมนต์ได้เราสามารถอธิบายได้ไงบ้างผมสามารถที่จะเปิดให้ดูว่านี่คือกรมธรรม์ที่ปัจจุบันผมมีนะหรือผมสามารถเอาแผนให้ดูว่าผมเที่ยวอะไรบ้างเนี่ยแล้วถามเข้าไปดูได้เพราะตอนนี้คอนเทกต์ของ AI ครับมันสามารถเห็นพูดได้นะครับคุยได้นะครับเห็นวิดีโอได้นะครับและอีกหน่อย AI agent เนี่ยมันสามารถที่จะทำคอมพิวเตอร์แทนเราได้นะครับสมมุติผมบอกว่าผมอยากจะสมัครละช่วยทำให้หน่อยเนี่ยมันสามารถที่จะเทคคอนโทรลหน้าจอของคอมพิวเตอร์ผมแล้วทำหน้าที่ในเรื่องของกรอกข้อมูลต่างๆให้นะครับได้เลยปัจจุบันเราสามารถทำคอมพิวเตอร์ use function ได้ละนะครับซึ่งโมเดลเนี้ยมันอยู่บน GPT-5 ล่าสุดนะครับซึ่งโอเคตอนนี้ cost per transaction อาจจะดูสูงแต่ผมกำลังพูดถึงอีก1 ปีข้างหน้าที่ cost มันจะต่ำลงถ้าเราอยากจะทำอะไรที่มันสนุกก็สนใจอยากชวนดูครับเพราะว่าผมว่าทุกท่านพูดในเรื่องของการทำ cost saving การทำอะไรที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของธุรกิจแล้วผมอยากมาชวนทำอะไรสนุกๆบ้างครับค่ะคุณนิปสั้นๆค่ะ ก็นิวคิดว่าจริงๆถ้า final ต่อจริงๆคือนิวมองว่า AI เนี่ย inevitable มันมาแล้วเพราะฉะนั้นทำยังไงแล้วอาจจะต้องมองว่าอะไรสุดท้ายเนี่ยจะ solve อะไรก็ตามนิวอยากให้ทุกคนกลับมาดูว่าจริงๆแล้ว pain point ของเราหรือสิ่งที่เราต้องการ achieve คืออะไรซึ่งเห็นด้วยคุณวินว่าสุดท้ายมันจะไม่ได้เป็นตัวเงินก็ได้มันจะเป็นมันสุดท้ายมันจะกลับเป็นเรื่องของ customer หรือ user in the end ว่าทำยังไงให้เขามี experience ที่หรือเปล่าหรือว่าอาจจะมองนอกกรอบไปอีกว่าอาจจะไม่ใช่ตัวเงินแต่ว่าการที่ใช้ AI มันมา solve ปัญหาอะไรจริงๆสำหรับเราแล้วนี่ว่าการที่เซตทิศทางแบบนั้นมันน่าจะสร้างความชัดเจนแล้วก็ drive ไปในทิศทางที่ถูกต้องสำหรับเราค่ะเชิญคุณวินค่ะสั้นๆนะครับจริงๆผมมองว่าจุดเริ่มต้นเลยผมว่าเวลาที่เราเอา AI เข้ามาใช้ในองค์กรผมว่ามันขึ้นอยู่มันต้องเป็นการสร้าง culture แห่งการทดลองเพราะว่า AI มันใหม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครรู้ทุกเรื่องแล้วมันก็เป็นอะไรที่มีของใหม่มาออกมาตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นแบบสร้าง culture แห่งการทดลองผิดลองถูกได้อยู่ใน safe environment ที่จะลองต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆมันคือจะต้องแบบ think big start small fail fast แต่ learn faster ผมว่ามันต้องเป็น culture แบบเนี้ยถึงมันจะใช้เอา AI เข้ามาใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ expect ทุกอย่างจะ work 100%นะครับ70% 80% workable ใช้งานได้ไปก่อนอะไรเงี้ยครับสุดท้ายนี้ก็เอ็มคิดว่าสิ่งที่เอ็มได้นะคะเอ็มรู้สึกว่ายังไงเราต้องเริ่มต้นทดลองก่อนแต่ว่าประเด็นก็คือเราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราจะทำมัน align ไปกับ objective ของ business ด้วยคือรู้ว่าทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะวัดผล along the way ได้แล้วก็ในปีหน้าอาจจะถูกลงกว่านี้แล้วก็อาจจะ worth the investment ค่ะขอบคุณค่ะ